สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาถึงส่วนที่3แล้วนะฮะ ก็จะเป็นการรวมอะไรแต่งทั้งหมดเข้าด้วยกันนะฮะสังเกตว่าอะไรแต่งพวกนี้ผมจะไม่สอนวิธีทำเพราะว่ามันเป็นผมมีคลิปแยกต่างหากที่เป็นวิธีทำของแต่ละตัวนี้นะฮะอยู่ท้ายคลิปนะครับผมเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะฮะก็จะไม่มีการบรรยายอะไรจนจบเลยนะครับจะเป็นการประกอบเข้ากับตัวรถโชคล้วนๆเลยนะฮะโอเคไปดูกัน